สวัสดีครับคลิปนี้มีเราเตอร์รุ่นใหม่จาก Huawei มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นสินค้าจากทาง TCT Group นะครับพอดีเขาเห็นว่ารีวิวได้ชัดเจนดีก็เลยนำสินค้ามาให้ทดสอบใช้งานและแนะนำนะครับซึ่ง Huawei ก็เป็นยี่ห้อดังอยู่แล้วมีหลายรุ่นที่ผมประทับใจนะครับ Huawei รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น Huawei eKit Optic FG736 นะครับมาล่าสุดเป็น Wi-Fi 7 นะWi-Fi 7 นี่ก็สามารถที่จะทำความเร็วได้ถึง 3,600 เมกะบิต per sec นะครับหรือ 3.6 กิกะบิตนะเร็วมากนะครับซึ่งผมเองยังไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์สามารถจ่ายความเร็วได้ถึง 3 กิกนะครับก็อาจจะต้องขออภัยที่ทดสอบได้ไม่เต็มสปีดนะแต่ก็จะทดสอบสัญญาณเรื่องความแรงเรื่องของความสมูทให้ชมนะครับกับหลายๆลักษณะนะครับตัวนี้สามารถที่จะใช้สัญญาณได้ถึง2 คูณ 2.5 กิกะบิตอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้เป็นแลนกับแวนนะเป็นพอร์ตแลนที่สามารถวิ่งได้ความเร็ว 2.5 กิกซึ่งมันก็อยู่กับปลายทางอีกฝั่งนึงนั่นแหละว่าจะสามารถหาอุปกรณ์ที่วิ่งได้ถึง 2.5 กิกมาใช้งานด้วยได้หรือเปล่านะครับเป็น 2.5 กิก2 พอร์ตนะแล้วก็ One Click Mesh Network ผ่านแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Huawei ตัวนี้นะครับแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายบริษัท TCT Watashi Group นะครับก็เป็นบริษัทในไทยเรานี่เองสามารถที่จะประกันเร็วแล้วก็ติดต่อง่ายนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีข้อมูลอยู่เล็กน้อยนะครับที่เขาบอกว่าเป็นรุ่น FG736 นะครับสามารถที่จะ Quick Start สแกนแล้วเข้าไปอ่านคู่มือการติดตั้งได้แต่จริงๆเราไม่ยากเลยครับการติดตั้งเราเตอร์ทุกวันนี้เชื่อมต่อง่ายมากนะครับตัวนี้ก็เป็น Next Generation Wi-Fi 7 MU-MIMO เทคโนโลยีนะครับทำงานในบริเวณที่มีการชนของสัญญาณค่อนข้างเยอะตัวนี้ผมก็จะติดทั้งที่บ้านแล้วก็ติดทั้งที่คอนโดลองทดสอบให้ชมนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายแล้วก็พอร์ตเป็นออโต้เซนซิงสำหรับแลนและแวนโหมดนะครับสามารถที่จะออโต้ได้ค่อนข้างเยอะในกล่องก็จะมีตัวเราเตอร์ครับเราเตอร์ก็จะเป็นตัวบางๆแล้วก็สามารถที่จะวางตั้งได้ง่ายๆเลยนะครับน้ำหนักไม่เยอะพกพาง่ายตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 7 Huawei มีสัญลักษณ์ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ Power by F5G นะครับส่วนข้อมูลต่างๆก็จะเป็นพอร์ตด้านหลังตัวนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับพอร์ต4 คูณ 2.5 กิกนะครับตัวนี้เป็นพอร์ต number 4 พอร์ต number 1 อยู่ฝั่งนี้พอร์ตที่ 1 2.5 กิกพอร์ตที่2กิกะบิตพอร์ตที่3กิกะบิตและพอร์ตที่4เป็น 2.5 กิกนะครับตัวนี้เป็น QR code สแกนได้ตัว power อยู่ทางฝั่งขวานะครับเราสามารถเสียบ power adapter ที่ให้มาได้เลยนะครับโดยเป็น power adapter ที่จ่ายไฟ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์หาซื้อได้ง่ายนะครับการใช้งานก็สามารถที่จะทำตามตรงนี้ได้เลยตรงนี้เป็นข้อมูลของเขานะครับเราสามารถที่จะเข้าที่ IP 192.168.1.1 นะครับแล้วก็ username root password ก็ตามนี้เลยครับสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวที่เป็น SSID ที่มากับเครื่องได้เลยนะครับเขามีข้อมูลมาให้อยู่ด้านล่างอยู่แล้ว default SSID แล้วก็ wireless key อยู่ตรงนี้เชื่อมต่อแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตั้งค่าได้นะครับง่ายมากจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเขาออกแบบมาได้ดีตรงนี้เป็นตาข่ายหมดเลยนะเป็นช่องระบายอากาศนะครับมองเห็นแผงข้างในเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือระบายอากาศได้แน่นอนอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เหมือนใครและประทับใจด้วยก็คือขาครับขาตรงเนี้ยมันไม่ได้สวมนะมันบิวอินติดมาเลยฉะนั้นไม่มีทางหลุดแน่นอนปกติเห็นหลายรุ่นเนี่ยมันหลุดง่ายแป๊บๆก็หลุดแล้วนะครับตัวนี้ก็บิวอินมาเลยตัวขาสังเกตดูไหมครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นชิ้นเดียวกันสามารถวางแบบนี้ได้เลยสะดวกดีแน่นหนาถาวรแน่นอนนะครับด้านบนมีปุ่มครับตัว Wireless LAN แล้วก็ DVPS ตรงนี้สามารถที่จะกดได้แต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ DVPS ครับผมเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi ก็คือพอแล้วนะครับในกล่องจะมีสายแลนมาให้เป็นสายแลนสั้นๆนะครับเชื่อมต่อทั่วไปกับเราเตอร์หลักของเราเตอร์บ้านนะครับแล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ตัวอะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ปกติผมซื้ออะแดปเตอร์ Huawei ใช้ประจำเป็นอะแดปเตอร์มือ2ก็ทนดีนะอะแดปเตอร์ Huawei เนี่ยถือว่าเชื่อถือได้นะครับปกติแล้วเวลาที่อะแดปเตอร์ของกล้องเสียก็ซื้ออะแดปเตอร์ Huawei 12 โวลต์ 2 แอมป์มาใช้ผมใช้อยู่เยอะมากเกือบ10 กว่าตัวเลยนะครับในการเริ่มใช้งานเราเตอร์ Huawei eKit Optic FG736 ก็ง่ายมากครับให้คุณเสียบสายแลนก่อนเลยจริงๆเสียบก่อนเสียบหลังก็น่าจะไม่ต่างกันผมเสียบก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะครับเสียบที่พอร์ตที่1ก็แล้วกันนะครับตัวนี้เป็นสายแลนจากเราเตอร์หลักของผมเป็นอัพลิงก์นะแล้วผมก็จะเอาสายที่เป็นสายไฟอะแดปเตอร์นะครับมาเสียบกับ power แบบนี้นะครับ
สังเกตดูตอนนี้เขาเริ่มบูตแล้วเป็นไฟสีแดงเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับใช้เวลาบูตประมาณเกือบ2 นาทีนะครับไฟจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีขาวรอสักพักหนึ่งก็จะมี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi เริ่มต้นของ Huawei eKit ตัวนี้โผล่ขึ้นมาจะเป็น Huawei UZ ใหญ่ F4 นะครับมาดูด้านหลังนิดนึงว่าเขาตรงกันไหมด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนรหัส Wi-Fi ก็ตามนี้คุณจะต้องเชื่อม Wi-Fi ตัวนี้จริงๆแล้วสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วใช้งานได้เลยมันง่ายอย่างนี้เลยนะครับเขา Auto Sensing ก็คือเขาจะหาพอร์ตอัพลิงก์อัตโนมัติแล้วออกเน็ตให้เองนะครับตัวนี้เป็นออโต้เลยนะคุณก็เชื่อมต่อครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านซึ่งอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับพอกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมครับเหมือนเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ปกตินะครับโอเคมาแล้วครับแป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้แล้วลองดู IP ที่ได้นิดนึง IP ที่เราเตอร์Huawei eKit แจกมาก็จะเป็นวง 192.168.101.2 Gateway Router ตัวนี้ก็จะเป็น 192.168.101.1 นะครับ 101.1 ก็คือ IP ของ Huawei eKit รุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมก็ติดปัญหานิดนึงคืออินเทอร์เน็ตที่บ้านของผมเนี่ยยังความเร็วไม่ถึง1 กิกเลยนะครับอาจจะต้องใช้วิธีอื่นในการทดสอบอาจจะเป็น Copy ไฟล์หรืออย่างอื่นแทนนะครับเบื้องต้นพามาให้ชมวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีใช้งานดูว่าเขาสัญญาณแรงแค่ไหนไกลแค่ไหนนะครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วมาทดสอบกันนิดนึงผมเอาง่ายเลยนะผมเปิด YouTube เลยนะครับนี่นะสังเกตดูเข้าโหลดเร็วมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็น Wi-Fi ความเร็วสูงนะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับปุ๊บปั๊บเลยนะครับถือว่าเร็วมากนะครับลองกดเลยครับสังเกตดูดีเลย์จะน้อยมากนะครับความเร็วในการคุยกันระหว่างมือถือกับเราเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับปุ๊บปั๊บโหลดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยจะลองกดตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันปุ๊บปั๊บแล้วมันคุยกันแล้วมันโหลดเสร็จเลยลองทดสอบเล่นเกมฟรีไฟล์นะครับปกติแล้วฟรีไฟล์มันจะหน่วงนิดนึงกรณีที่อินเทอร์เน็ตเขาความเร็วไม่มากนะมาดูกันว่าการใช้งานเราเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับปกติแล้วอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นไฟเบอร์ออปติกเร็วอยู่แล้วส่วนใหญ่จะมาติดที่การคุยสัญญาณ Wi-Fi นะครับซึ่งมาดูกันว่าสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างลองเลยครับก็รู้สึกสมูทนะเร็วดีด้วยนะครับก็เร็วดีครับเอฟเฟกต์มาเร็วแล้วก็หน่วงไม่มีเลยการโหลดอาวุธเนี่ยครับสังเกตดูด้านข้างในการโหลดอาวุธมันจะเร็วขึ้นเยอะนะครับการดึงอาวุธเข้าซองการเก็บอาวุธของตัวละครมันจะเร็วปุ๊บพับปุ๊บพับเร็วขึ้นเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับเล่นอินเทอร์เน็ตช้านะครับก็ถือว่าเยี่ยมในมุมผมเนี่ยชัดเจนเลยผมเล่นเทียบกันบ่อยนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างเร็วนะครับปืนผมแรงซะอย่างนะครับเหมือนเลือดจะหมดลุยกันต่อครับผมได้ปืนใหม่ละนี่ปืนนี้สุดยอดครับขอพักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคพร้อมถือว่าปืนเราเจ๋งกว่าครับ
ไปต่อครับโอเคปืนเราเจ๋งกว่าแน่นอนไปต่อครับโดนหัวนะครับโอเคประมาณนี้ครับถือว่าเราเตอร์เร็วได้เปรียบตัวนี้เร็วมากๆในการคุยกันระหว่างเราเตอร์กับส่วนที่เป็นอุปกรณ์เรามือถือเวลาเล่นเกมเนี่ยไม่มีแหลกแน่นอนครับถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับเราเตอร์หัวเว่ย Wi-Fi 7 จุดนี้จะเน้นจ่ายสัญญาณในแนวราบนะครับผมลองทดสอบจ่ายสัญญาณในแนวราบเนี่ยผมอยู่อีกห้องนึงนะตอนนี้ผนังกั้นอยู่จะกั้นประมาณ2ชั้นหนาๆเลยนะครับส่วนที่เป็น Wi-Fi 2.4 ก็ทะลุไปแล้วนะครับทะลุทะลวงทั้งที่อยู่ห้องที่3นะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมสังเกตเห็นตัวเลข6เล็กๆอยู่บริเวณสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรไม่ค่อยสังเกตลองกดเข้ามาดูครับสังเกตดูตัวนี้เขาวิ่งที่เทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะเหมือนจะไปไม่ถึง7นะครับมือถือผมยังรับ6ได้อยู่เลยแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อที่ความเร็ว 2.4 กิก2,400 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับถือว่าเยี่ยมสัญญาณแรงยอดเยี่ยมนะครับความปลอดภัยที่อยู่แล้วก็เราเตอร์ก็ตามนี้ยืนยันว่าเชื่อมต่อเราเตอร์หัวเว่ย eKit รุ่นนี้อยู่นะครับคุณสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านแล้วก็รหัสเครื่องของเราเตอร์หัวเว่ย eKit Wi-Fi 7 รุ่นนี้ได้ง่ายๆนะครับวิธีแรกก็คือคุณสามารถที่จะสแกนด้วยมือถือหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วก็ตั้งค่าได้เลยตัวนี้เป็น QR code ที่สามารถสแกนแล้วขึ้นเว็บได้เลยนะครับเป็นเว็บตั้งค่านะคุณสามารถสแกน QR code ด้านหลังแบบนี้ได้เลยเขาจะวิ่งไปยังเว็บตั้งค่านะครับเป็น 192.168.1.1 นะผมจะสแกนครับพอสแกนเสร็จแล้วก็จะต้องใส่ลายนิ้วมือครับล็อกอินปกตินะครับเขาก็จะวิ่งเข้าไปยังเว็บตั้งค่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นเว็บตั้งค่าสังเกตดูตรงนี้เขาจะวิ่งเข้ามาเลยก่อนอื่นคุณจะต้องเชื่อมต่อ iPad กับ Wi-Fi ที่เราเตอร์หัวเว่ย eKit จ่ายออกมาก่อนนะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งไปยัง IP ของเราเตอร์ก็คือ Gateway นั่นเองนะครับหลังจากนั้น Username ก็สามารถล็อกอินตามด้านหลังตัวนี้จะเป็น root นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ลองดูใกล้ๆนะครับเป็น root แล้วก็ password ลองดูตรงนี้นะคุณก็เอามาล็อกอินเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ใส่รหัสไปแล้วนะครับเราจะล็อกอินเข้าเว็บตั้งค่ากันโอเคไม่บันทึกนะครับไม่ใช่ตอนนี้เข้ามาแล้วสามารถที่จะออโตเมติกอัปเกรดได้นะครับผมไม่ออโตเมติกนะยังไม่ต้องนะครับเขาก็จะเข้ามาเว็บการตั้งค่าซึ่งค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเหมือนกับเว็บตั้งค่าเราเตอร์ดีๆนี่เองทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้มีหลายยี่ห้อที่เป็นสีเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อหัวเว่ยเทมเพลตแบบใหม่เขาจะเป็นลักษณะนี้เห็นไอคอนด้วยสามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้าไปตั้งค่าอะไรนะครับสามารถที่จะตั้งค่าผ่านแท็บเล็ตก็ได้หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับผมต่อโน้ตบุ๊กกับเราเตอร์หัวเว่ย eKit Wi-Fi 7 ตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ล็อกอินเข้ามาผมจะแพนกล้องให้ดูแล้วก็ล็อกที่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมใช้วิธีเปิด Google Chrome แล้วก็เข้ามาที่ IP 192.168.101.1 ซึ่งเขาระบุด้านหลังเราเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับคุณสามารถดูด้านหลังตรงนี้ได้เลยพอ Browse เข้ามาเสร็จแล้วก็จำเป็นจะต้องล็อกอินนะครับผมก็จะกรอกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับใส่รหัสเสร็จแล้วก็ล็อกอินครับเขาก็จะเข้ามาหน้าที่เป็นเว็บคอนโซลหรือการตั้งค่าผ่านเว็บตอนนี้ระบบตั้งค่าเป็น Dual Band Steering ก็คือการจับอัตโนมัติชื่อเดียวกันเป็น2คลื่นผมปิดเขาก็จะมีแยกชื่อได้นะครับผมสามารถแยกชื่อเป็นคลื่น 2G หรือคลื่น 5G ได้นะครับผมอยากจะลองทดสอบสปีดนิดนึงครับผมก็จะ Copy ผ่าน Wi-Fi นะครับจาก NAS มายังเครื่องคอมเครื่องนี้นะครับซึ่งการทดสอบครั้งนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไม่เต็มสปีดอยู่แล้วเพราะว่าตัว NAS ผมเนี่ย
ฮาร์ดดิสก์มันหมุนไม่เร็วนะครับและอีกอย่างหนึ่งการใช้งานทั่วไปเนี่ยคอมพิวเตอร์ผมมันวิ่งไม่ถึงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ลองให้ชมดูว่าความเร็วมันจะสูงสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง Copy ไฟล์ตรงนี้เป็นผ่านเน็ตเวิร์กมาจาก NAS นะครับขนาด10 กิกนะครับมาดูกัน Copy ผ่านมาใส่เครื่องนี้นะครับก็จะลากมาใส่แบบนี้เลยความเร็วอยู่ที่ประมาณ114 เมกะไบต์ per sec นะเร็วเท่าสาย LAN เลยนะครับหรือมากกว่านิดด้วยนะลองดูตรงนี้ข้อมูลนะครับตามนี้เลยตัวนี้เป็น Wi-Fi 6AX นะครับ201 160 เมกะเฮิรตซ์ถือว่าเร็วเลยนะใช้ได้เลยนะครับความเร็วที่เขาวัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ1กิกะบิตนะครับซึ่งมันก็คือสาย LAN ที่ NAS ผมใช้อยู่นั่นแหละมันก็เกือบเต็มนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้สาย LAN 1 กิกเสียบให้ NAS เวลามันออกผ่านเราเตอร์มามันก็ได้แค่นี้มันอั้นอยู่ที่สาย LAN ของผมนั่นเองนะครับตอนนี้ไม่ได้อั้นอยู่ที่เราเตอร์ Huawei eKit แล้วนะครับอั้นอยู่ที่ของผมเองอันนี้ก็ต้องขอแจ้งตามตรงเราเตอร์เขาดีมากนะครับผมทดสอบให้ได้เท่านี้สังเกตดูด้านล่างนะครับตัวนี้ Receive ก็คือสุดๆแล้วประมาณ1 กิกเต็มสาย LAN นะครับสังเกตดูนิ่งๆเลยนะไม่หลุดนะครับไม่มีดรอปเลยเยี่ยมจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าHuaweiเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรดีมากๆเลยนะครับก็เอามาทดสอบให้ชมจริงๆเขาบอกว่าสเปคเนี่ยสูงกว่านี้ลองดูตามคอมเมนต์ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์หน้าร้านเขานะเขาอธิบายไว้ค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดครบถ้วนตัวนี้ผมก็เอาสินค้ามารีวิวให้ชมนะครับเป็นตัวอย่างเผื่อหลายๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการตั้งค่าเองต้องการที่จะเพิ่มความปลอดภัยก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้นะครับจากการทดสอบแล้วก็ใช้งานมาหลายๆรูปแบบทั้งทดสอบข้ามชั้นแล้วก็ทดสอบ Copy ไฟล์ทดสอบสัญญาณก็รู้สึกว่าสัญญาณ Wi-Fi 7 หรือ Wi-Fi 5 กิกเนี่ยเขาทำงานได้ดีเร็วดีนะครับโดยเฉพาะแนวราบเนี่ยเร็วมากๆแต่ถ้าแนวดิ่งเนี่ยได้3ชั้นโดยประมาณอาจจะ2ชั้นครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเหมาะสำหรับบริเวณที่มีการชนกันของสัญญาณเยอะๆนะครับชนกันของคลื่นสัญญาณ 2.4 ก็สามารถที่จะตอบสนองได้ดีทำงานได้ดีนะส่วนการชนกันของสัญญาณ 5 กิกเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาส่วนใหญ่เขาทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมทดสอบไปถือว่าเยี่ยมมากเราเตอร์ Huawei Wi-Fi 7 ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับออกแบบมาได้ล้ำแล้วก็ทันสมัยในราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกันแล้วตัวนี้ระบายอากาศได้ดีปกติแล้วบ้านใครที่ไม่ได้เปิดแอร์ตลอดเวลาตัวนี้ถือว่าแนะนำเลยครับเขาทำออกมาโปร่งเหมือนตั้งใจออกมาให้ระบายอากาศได้ดีนะครับยืนยันว่าคุ้มจริงๆนะครับเอาสินค้ามาชมประมาณนี้ท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มเติมแล้วว่าอธิบายให้ฟังนะครับการใช้งานก็มีเท่านี้การตั้งค่าก็ตามอธิบายไปนะครับใช้งานง่ายเริ่มต้นง่ายออโต้ซะเยอะนะครับก็ตามข้อมูลด้านหลังส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการเอามาโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าเองเราซื้อมาแล้วก็เชื่อมต่อสาย LAN กับเราเตอร์บ้านแล้วก็ใช้ข้อมูลด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้เลยครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆจาก Huawei มารีวิวชมนะครับไม่ร้อนนะไม่ร้อนทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่ร้อนทั้งตัวเครื่องนะครับใช้งานได้ดียืนยันครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ